สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบระบบสัญญาณเสียงกิ่งนะครับเพื่อเตือนภัยเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดไฟไหม้หรือเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับการตรวจสอบก็คือง่ายๆครับก็คือเป็นระบบที่เราจะต้องดำเนินการนะครับแล้วก็ทดสอบทุกๆ1 เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันว่าระบบนี้มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนี่นะฮะตัวนี้นะครับถ้าเรากดลงไปเนี่ยนะมันจะไปดังข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต่อไฟแต่ตัวนี้จะต้องต่อเข้ากับระบบเซฟตี้คัทด้วยนะฮะถ้าเรากดปุ๊บมันจะดังนะครับดูนะครับพอเราหมุนกลับมามันก็จะดับนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระบบที่เป็นออโต้เนี่ยมันจะดังประมาณสัก5 นาทีแล้วก็จะตัดไปเองโอเคนะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันครับกับผอ.จิ๊บตรวจอาคาร